สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระปุกนะครับผมเป็นกระปุกของใส่คุกกี้นะครับเป็นกระปุกพลาสติกนะครับผมก็จะนำมากลับมาใช้ประโยชน์กันนะครับเป็นโหลพลาสติกใสครับผมเนื้อดีเลยครับผมแข็งแรงครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระปุกใส่คุกกี้ครับผม